คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ ผู้ชมอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรใช้เลืองหางยาวในการรับชม ไปต่อสวยงามเจ้แมวทองว่ายคูณซีก็ไหลว่ะสวยงามสาลายคูณ10ยังเยอะครับนี่ไหลเคว่ายต่อเอาไหลแมวทองว่ายต่อเรียบร้อยครับนี่ครับแมวทองบวกหมื่นสวัสดีมิตรรักหนักปันทุกท่านวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนี่ช่องเจฟฟีสล็อตเอก3ทุยวันนี้มาอยู่กันกับเกมลักกี้เนโกหรือแมวท่องขายพี่จี้เด็กครับผมก่อนสิไปหลับชมหลับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันนำเด้อพี่น้องไปลุยกันโลโอเคครับผมมาครับวันนี้ครับแอดเจฟเดอร์มาในทุน50 บาทครับผมทุน50เอาใจสาวกสล็อตทุนหน่อยเทคนิคคนงบหน่อยวันนี้อยากสิเล่นอยากสิบวกอยากสิแตกอยากสิปั้งอยากสิได้ตั้งวันนี้มีเทคนิคและวิธีการยังไงวันนี้ครับกับแมวท่องทุน50โอเคก่อนไปเริ่มเล่นเกมกันเด้อเดี๋ยวแอดเจฟแจ้งข่าวแจ้งกิจกรรมก่อนเดี๋ยวจะมีแจกเงินรางวัลเงินสดโอนเข้าบัญชี100เครดิตฟรี100ผู้ใดอยากได้ฟังให้ดีเด้อว่าทำจังไดกติกก็คือกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครต์กดกระดิ่งกันให้เรียบร้อยทำเพียงเท่านี้กติการอรับได้เลย100 บาทเงินสด100เครดิตฟรี100บอกเลยกติกาง่ายๆแต่มีเงื่อนไขก่อนสิได้รับรางวัลเงื่อนไขแอดเจฟคือขอคนติดตามช่องแอดเจฟครบ500คนครบ500ซับสักใครครบเมื่อไรเริ่มจัดกิจกรรมแจกทันทีตอนนี้ยังแจกบ่ได้เพราะคนติดตามยังบ่ครบ500ตอนนี้คนติดตามยังไม่เจมครบมีเพียงแค่300กว่าคนอีกบอกเลยถ่ายยังบ่ติดตามให้แน่สิได้แจกรางวัลไว้บอกเลยเดี๋ยวแอดเจสิมาไล่สดแจกรางวัลบอกเลยโอเคเด้อกติกามีเพียงเท่านี้ครับป่ะบ่พูดพร่ำทำเพลงครับมาเริ่มเกมกันโหลดวันนี้ทุน50จัดไปวันนี้สเต็ปเทคนิควันนี้ก็เดินเบ็ดกันก่อนปั่นทุนหากำไรก่อนล่างหน้าเกมก่อนไปครับเทคนิคกดมือเด้อวันนี้สิหลอดหรือสิลวงวันนี้แมวสวยครับเคสวยครับโคมไฟก็ไหลครับไปไหมสวยครับเคคูณ2ไปไหมสวยครับเอเย็นไปไหมสวยสาลายคูณ4ไหลแซลมอนต่อโอ้เอเย็นบอกมาในช็อตนี้ครับไปไหมสวยเจเอาเลยครับนี่ครับสเก็ตเติมมาแล้ว3ขัน1ตัวครับที่เขาบอซี่ช่องมันต้องมาสักช่องแล้วว่ามึงพูดเลยแล้วครับช่องนั้นครับช่องก็ไปครับช่องที่3มาบอกมาช่องที่4ช่องทุกถ่ายยังไงครับโอ้ไหลเจพัดตอนเนืองก็เอามาอีก1ตัวครับโอ้เป็น1 2 3 4 5 6เอ้าปาดปูสเก็ตเตอร์6ตัวครับแม่มึงดอกทุกถ่ายดึงว่าสิบ่เข่าแล้วแม่มาเสยครับสเก็ตเตอร์ได้6ตัวครับไปครับ12เปิดหมุนฟรีรอบแรกมาลุ้นกันว่าสิได้จักบาทสิคูณจังตั้งบ่ใจบ่สวยครับเคคูณ10ไปไหมโอ้พี่เกมเกลือคักไหมหมดใจเลยไหมมึงแต่ก็ขุนไหมไปไหมสวยครับพลังเคด้วยคูณ22ไหลพัดต่อเนื่องโอ้เคเปิดเดียวครับที่คนติดหมดใจไหมมึงแต่เคเสยเคมาสวยชีวิตแล้วนี่โอ้เคเขาเสยไหมครับนี่ครับเอาละโอ้บวกมา44 บาทยังดีด้วยไหมมึงสรุปพี่เกมเกลือมาใจสิจบอยู่แล้วเปิดทุกท้ายโอ้พี่เกมใจหลอกเดียวพี่เก
เก็บใจหลอบเดียวครับแม่มึงกำไรได้มา46 บาทโอ้บอกเป็นหยังครับเอาไหมถือว่ารอบแรกนี่ยังกำไรยังมาเถ่าทุนเลยวันนี้มาทุน50ได้กำไรมา46 บาทแต่กระเป๋าตังค์รวมเป็น100แล้วหรือว่าแตกยังมาเถ่าทุนเลยวันนี้แม่มึงบอกเป็นหยังไปต่อทีนี้ก็ไปครับถือว่ายังมีทุนอยู่ตอนนี้กำไรเพิ่มเป็น100กระเป๋าตังค์รวมไหมรวมว่าเป็น100ไปต่อทีนี้ก็ไปเปลี่ยนเบ็ดเลนต่อเนื่องเปิดเทอร์โบต่อครับบาทนี้ไปครับกดมือต่อสวยครับคิวบอลไหลสวยกล้องเงาคุณซีไหลแซลมอนต่อไหลเอเย็นต่อโอ้มึงไปไหมสวยเซฟสวยคิวสวยเจคูณ2สวยเซฟสวยเจสวยเซฟสวยพัดสวยเอเย็นว่ายคูณ2เต็มจอช็อตนี้1 2 3 4 5เอาเรียบร้อยครับไหลเขาฟี่ครับช็อตนี้ครับพี่เก๋มาเสยไหมพี่เก๋เขาดีหลายไหมวันนี้ไหมแน่วันนี้ไหมคักหลายไหมเอาละพี่เก๋มารอบ2รอบนี้ขอจ่ายหนักๆเลยยังเหมือนรอบแรกหลายมึงหมดจ่ายไหมสวยว่ายคูณ8ก็ไหลครับไปไหมสวยพัดคูณ10ไหลเจต่อไหลเคว่ายต่อไหล10ต่อหลักหัวยาวไหมจบหมดจบในก่อนโต้มึงในวันก่อนโต้ครับช็อตนี้ครับเอาละเดี๋ยวมัน175 บาทครับหลังวันเมกะไปต่อสวยเจก็ไหลกันไปไหมสวยเท่คูณ24ไหลเจต่อเนื่องไปครับเปิดทุกถ่ายครับสีหลอดหรือสีลวงเปิดทุกถ่ายกับเกลือเก้าจบครับพี่เกมรอบ2ครับได้กำไรมา282 บาทถือว่าเยอะกว่ารอบแรกได้ลัก10รอบ2ได้ลัก100ไหมมึงโอเคเพราะเป็นยังถือว่ามีกำไรอยู่ตอนนี้ทุน50บวก400ไปครับเทคนิคต่อไปครับเปลี่ยนเบ็ดเล่นต่อเนื่องโบเล่นเบ็ดเดิมครับเทคนิคไอเจฟคือโบเล่นเบ็ดเดิมครับเล่นเป็นไหนแตกเล่นเป็นไหนเขาฟี่เกมเราเปลี่ยนเบ็ดเล่นทันทีไปครับลุยต่อกดมือสวยครับเอเย็นเทอร์โบเปิดข้างไหวพอต้องปิดมันปิดหลอบเดียวพ่อสวยครับกล้องเงาไหลเอต่อเนื่องไหลแซลมอนว่ายคูณ4มึงไหลบ่ยาวครับไปไหมสวยเคไปไหมช็อตนี้ครับเจสาลายซูชิแมวทองว่ายเต็มคาราเบลเหรียญลอยครับเปิดเดียวครับทะลุจ้อช็อตนี้เปิดเดียวทะลุจ้อครับคักหลายไปต่อแตกหนอเมื่อกี้เปิดเดียวลันสวย10คูณ2ก็ไหลครับไปไหมสวยสาลายสวยเจคูณ2ไหลเอเคต่อเนื่องไหลคิว10ว่ายต่อเนื่องไหลแซลมอนว่ายต่อเนื่องมึงเหลือมากแล้วตอนนี้ลืมแตงหนอกยังเดี๋ยวละแมวมึงวันนี้พี่เก๋แมงใจบอกค่อยสวยเลยเว้นไปต่อสวยครับโคมไฟคูณ2ไหลพัดต่อเนื่องไหลเคต่อเนื่องเรียบร้อยครับก่อนโต้เต็มคาราเบลครับดอกนี้ครับในวันก่อนโต้ครับสวยงามตามสบู่ไทยสวยงามตามสบู่ไทยได้มา400ครับช็อตนี้ครับตอนนี้ทุน50บวก1,300แล้วไปต่อสวยคิวสวยเจสวยเจเควายไหล10ว่ายต่ออย่างไงช็อตนี้ไหลเขาฟรีบอปาบเรียบร้อยบอมาฟี่เกมกับไหลว่ายต่อเนื่องยังมีหลุนต่อปาบ
ปาบเรียบร้อยบอกเข่าแม่ไอ้เว้นเอ้ยมึงมา3ตัวแม่ขาด1ตัวเสียได้จัดสวยครับกองเงาเต็มจอช็อตนี้ตัวแพงครับแม่มึงกองเงายังเยอะสวยงามเซฟไหลโคมไฟสวยเคสวยเซฟสวยโคมไฟสวยแซลมอนสาลายว่ายไหลเจต่อไหล10 คูณ 4ต่อโอ้สเก็ตเตอร์1 2 3 4เอ้าเขาฟี่เกมครับโอ้ไหลเขาฟี่แม่ช็อตนี้ครับมาอีกแล้วฟี่เกมครับตอนนี้แม่งมาลุ้วๆเลยฟี่เกมครับเอาละมาลุ้นกันต่อครับฟี่เกมรอบที่3ครับโอ้ฟี่เกมมาลุ้วๆเลยแม่บาทนี้แม่เอาแบบเต็มคาราเบลแม่มึงสวยครับพลังเคก็ไหลครับไหลไหมสวยครับเคสาลายก็ไหลครับไหลไหมสวยครับเจคูณ10ไหลไหมโอ้คูณตั้งหมดใจอีกแล้วเอ้าจบระบบพี่เกมไหมโอ้อย่างว่าคือไหวแต่ว่าพี่เกมรอบนี้ไหมแต่กำไรเก่า10 บาทโอ้อยากสิหัวไหมมึงกำไรขึ้นลงเลยว่าวันนี้ไหมแม่มึงว่าเป็นยังโอ้ถือว่ากำไรมีได้มีเสียกำไรมีขึ้นลงมีลงมีขึ้นมีลงว่าเป็นยังไปครับลุยต่อทีนี้ก็ไปครับเปลี่ยนเบ็ดเล่นต่อเนื่องครับเอา3 เบ็ดเติมครับไปลุยต่อสวยครับเคสวยเจวายสวยสาลายสวยเซฟไหลเจไหลคิวพัดสวยสาลายคูณซีไหลเซฟไหลเอเย็นไหลเควายไหลเจคิวไหลพัดเซฟสาลายวายไหลเอต่อโอ้ช็อตนี้แม่งหลากเง่าจัดแม่ไหลได้บ่ได้ก่อนโตสวยเซฟสวยเคสวยเจสวยพลังเอเอาเรียบร้อยช็อตนี้ครับพลังเอไหลต่อเขาพี่เกมเลยโอ้คักเอาละมาลุ้นกันครับรอบนี้ครับได้กันได้จักบาทเนี่ยพี่เกมรอบที่จักบาทเลยนี่รอบที่4เลยไหมมึงยังว่าเจอรอบไหนใจโหดสักรอบสวยครับพลังเคก็ไหลครับไหลไหมสวยเคคูณ4ไหลไหมสวยโคมไฟโอ้ก็ไหลเลยวะนี่กำไรที่ละจึกไหมแต่จึกแบบช็อตใจเน้นๆสวยเคไหลเจไหลสาลายวายไหลคิวไหลเจโอ้สวยครับนี่ครับมันได้ทั้ง4ใช่ไหมมึงพี่เกียวบิดไหลครับได้ก่อนโต้น้ำโอ้1,200ครับเอาละเหลือมากเลยดูวันนี้แมวติดใจเบ็ดแพงวะมึงเล่นเบ็ดถูกก็เข่าวันนี้เล่นเบ็ดแพงอย่างเดียวเอาละช็อตนี้แมงได้คูณครับโอ้เก็บคูณอีกแล้วเปิดทุกไทยพวกเขาน่าว่าแล้วเปิดทุกไทยว่าใดไหมเว้นพี่เกียววันนี้แมงก็สวยเลยว่ะแมวจบพี่เกมเรามีแต่ก็แบบ1,700นี่ขนาดเล่นเบ็ด50เด้อวันนี้แมวแมงเล่นเบ็ดแพงแตกน้อยมีจริงครับวันนี้ปกติเล่นเบ็ดแพงต้องแตกนักวันนี้แมงเล่นเบ็ดแพงเสือกแตกน้อยมึงเอาแหละอย่างงั้นต้องเล่นเบ็ด100แล้วมาส่งถ่ายปิดฉากปิดงานไหมเปิดรูปเบ็ด100สิได้กันได้จักบาทพี่เกมสิเข่าบอสื่อบ่ล่ะสื่อบอพอดีตั้งบ่พอไหมสื่อตั้ง7,500มีตั้งอยู่3,000เก่ากดมือได้โหลดไปช็อตนี้สวย10วายคูณ2ไหลสาลายคูณ4เอาไหลเคคิวคูณ6เอาแล้วก็มีสุดในก่อนโต้ครับไหลต่อสวยงามเจแมวทองว่ายคูณ4ก็ไหลว่ะสวยงามสาลายคูณ10ยังเยอะช็อตนี้ไหลเคว่ายต่อเอาไหลแมวทองว่ายต่อเรียบร้อยช็อตนี้ครับแมวทองบวก10,000ช็อตนี้แมวทองบวก10,000ครับกี่กำไรถึง5,000เมื่อกี้ไปโดนแมวทองครับหรือไหนแล้วลักมือพวกเขาท่วมแข้งครับแมวโดนแมวลักกี้เนโกะเมื่อกี้หรือเรียกกันว่าแมวทองแล้วเล่นเบ็ดลอยน้ำแม่บอกเลยกำไรยับ
เอาละเดี๋ยวมา4,700เราตอนนี้กระเป๋าตังค์เป็น 10,000 บาทแล้วเอาละเดี๋ยวเวลาถอนแล้วบัดนี้สวยครับคิวไปต่อสวยครับเคสาลายไหล A10 พัดพอร์ตสวยไหลเจคูณ C ต่อเนื่องไหลโคมไฟสาลายไหล A เย็นโอ้ช่วงนี้มันไหลหลังยาวแม่แบบนี้ก็ต้องปิดงานเดี๋ยวสื่อฟี่เกมเลยมีสำไรแล้ว7,500ครับจัดไปคือเกียรล่อแล้วฟี่เกมครับสื่อโหลดกำไรสักกำไรตั้ง10,000 บาทสื่อฟี่เกมจาก7,500เอาละมาลุ้นกันว่าสื่อฟี่เกมสิใจหรือได้กำไรกลับขึ้นมาบ่หรือว่าสิขาดทุนมาลุ้นกันครับสวยครับพัดสาลายโอ้ปลาไหลครับเปิดเดี่ยวไหมสวยครับสาลายคูณ10ไหลเจพัดเรียบร้อยครับก่อนโต้มีสิทธิ์หลุนครับตอนนี้มีสิทธิ์หลุนมาสิได้ทุนขึ้นมีสิทธิ์หลุนครับท่านผู้ชมหรือแม่วันนี้สิใจเป็นลอยวะเล่นเบ็ดอื่นนี่บอกมาเลยแม่เล่นเบ็ดลอยเลยแตกดีหลายเอาล่ะมีสิทธิ์หลุนครับตอนนี้มีสิทธิ์หลุนครับยังเหลืออีกยาวไกลหนทางสวยครับเคโคมไฟตัวแพงไหมเคบวกโคมไฟไหมอะไรแล้วมึงบอกบันเทิงเนี่ยดอกนี่ครับไปต่อซีเปิดทุกทายสวยครับเคบ่ไหลไหมไปไหมขอทุนขึ้นวะออกกับไล่หรอกตอนนี้ขอทุนขึ้นกลับมากับพ่อดูบาติกเกอร์แล้วบาทนี้สวยครับพลังเคด้วยเอาละเปิดทุกทายครับที่ไหนขึ้นบ่ความหวังหมู่บ้านเรียบร้อยความหวังหมู่บ้านครับขาดทุนกันบาทบัตรนี้มาลุ้นกันครับสื่อที่เกมสื่อวิตามินไป7,500ครับแต่ไหนกันไล่ขึ้นกลับมา6,000เก่า7,000 7,000 7,1 7,2 7,3 7,4 7,5ขาดทุนไป 6,000 บาทบอกเป็นอย่างครับถือว่าขาดทุนบ่เยอะแต่ขาดอย่างนี้กับพ่อรับได้ถ้าเกิดแบบขาดเยอะเลยแบบนี้มันก็รับบ่ได้ครับวันนี้ถือว่าวันนี้มีได้มีเสียกับแมวนรกวันนี้ครับเคลครับคลิปนี้ทำเพื่อความสนุกสนานและเพื่อความบันเทิงวันนี้นำไปทำตามสำหรับไปที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมนำคลิปต่อไปที่เกมมีอย่างรอเบิ้งรอติดตามชมอย่าลืมได้เบิ้งคลิปจบแล้วสีเข้ารวมเล่นเกมรับเงินรางวัลครับเครดิตฟรี100อย่าลืมทำตามกติกากันให้เรียบร้อยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดตะไคร่กดกระดิ่งกันให้เรียบร้อยล่อครบ500 คนล่อครบ500 ซับเดี๋ยวสิเริ่มแจกเดี๋ยวครบเมื่อไรเดี๋ยวเรามาเจอกันทั้งไลฟ์สดเดี๋ยวจะสิไลฟ์สดรีบเข้ามากันเด้ออย่าลืมสมัครยูเซอร์กันให้เรียบร้อยโอเควันนี้เจฟฟี่รถ X3 ก็ต้องกล่าวคำลาจากลาเพียงเท่านี้พรุ่งนี้ไปพบกันใหม่ครับวัยรุ่นทุนหน่อยวันนี้ฝันดีลาตี้สวัสดี